กันครั้งแรกกับโจได้ยังไงใครจีบใครก่อน โจตอนเขาเดินออกมาก็แบบเฮ้ยหล่อมันนะเนี่ยวิดีโอคอลหาเพชรแล้วก็แบบขอทำอาชีพอื่นอีกหรือเปล่าโตบทพี่มินบ้างไหมแล้วแบบต่างคนต่างปิ๊งกันตรงไหนพี่มินอยากมีลูกไหมคะ What do you think about our baby name มาลาย โจเฮลฟี่ You're my long lost jigsaw ยินดีต้อนรับสู่ Q&A เวอร์ชัน I roam not alone ทำให้เหมือนอยู่กัน100 คนได้ป่ะในห้องเลยค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาแล้วคนถามคือน้องเพชรจากเพจไปโดนนะคะ สวัสดีค่ะคำถามแรกค่ะใครถือกล้องให้ครับ คำถามนี้ถูกถามบ่อยมากเลยอะสมัยก่อนตอนไอโรมอโลนคือขาตั้งกล้อง สมัยนี้ตอนไอโรมนอโลนคือใครโจ ซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่ายังทำงานอยู่ยังไม่ได้เข้ากล้อง ทุกอย่าง ใช่ถือของด้วย คำถามต่อไปนะคะพี่มินอยากมีลูกไหมคะ มันอยากมีลูกมาก อยากแบบพาลูกไปเล่นกับม้าลายจริง ไปเล่นกับม้าลายไปแย่จีราฟไปว่ายน้ำกับปลาสีน้ำเงินปีนเขาไปอยู่เขาพัดซ้าล่าส่งล่าผ่านอะไรเงี้ย คือนี่คิดเลยว่าเราตั้งชื่อลูกแล้วว่าม้าลาย เจ้า What do you think about our baby name ม้าลาย It means zebra Okay. ม้าลาย คำถามต่อไปมีอะไรที่คิดว่าแปลกแบบสุดขั้วและอยากทำหรืออยากไปไหนไหมครับเช่นภูเขาหิมะลาวากินอาหารแปลกๆวัฒนธรรมแปลกใหม่ ที่พูดมาทำมาหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ที่รู้สึกว่ายังอยากทำแล้วสำหรับตัวเองอะรู้สึกว่ามันยากแล้วก็แปลกมาก ก็คือการเดินทางไปที่เกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลก ต้องนั่งเรือไปประมาณ6 วัน เรือจะมีปีละไม่กี่ครั้งเองด้วย เราก็เลยอยากไปรู้ว่าเฮ้ยการที่เขาใช้ชีวิตตัดขาดโลกภายนอกขนาดเนี้ยเขามีความเป็นอยู่อย่างไรเนี่ย คำถามต่อมานะคะ เวลาเดินทางไกลๆพี่รักษาความสะอาดยังไงครับ แล้วเวลากลับมาบ้านไม่กลัวเอาอะไรแปลกๆมาหรอครับ มินค้นพบว่าเราเนี่ยไอโรมอโลนมาหลายปีเลยนะแต่จริงๆอะเราไม่เคยอโลนเลยถูกไหมคะตัวเราเนี่ยล้อมรอบไปด้วยสิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นแบคทีเรียค่ะทุกคนไม่ใช่ผีแต่ทันทีที่เรากลับมาถึงบ้านเสื้อผ้าทุกชิ้นเราจะซักทันที เป้งไปกระปุกกระเป๋าที่ใช้ซักหัวถ้าซักไม่ได้ก็จะเช็ดแอลกอฮอล์ทั้งหมดเลย แต่จริงๆเชื่อไหมว่าที่ปลอดภัยที่สุดมันคือที่ที่อันตรายที่สุด เพราะว่ามีใครบ้างที่ตื่นมาตอนเช้าบอกเดินออกจากบ้านเหยียบผ่านมากี่ซอยนั่งมากี่ที่ก็ไม่รู้นั่งไปเรื่อยเลยวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่3 ล้อเดินนั่งรถไฟฟ้านู่นนี่วางหมวกวางของวางกระเป๋าไปทุกที่แต่พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บโยนกระเป๋าทางหมวกทางนั่งเล่นมือถือกลับมาถึงบ้านเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนโดดขึ้นเตียงแล้วก็นั่งเนี่ยแล้วก็หลับตื่นมาอีกทีตอนเช้าเชื่อไหมว่าเราอะพาแบคทีเรียกลับมาบ้านจากการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าเดินทางรอบโลกนะแบคทีเรียที่เราพบในตามของใช้ในบ้านเนี่ยที่มากที่สุดคือแผ่นรองรองเท้าถูกไหมที่สองที่ไหนรู้ไหมคะปลอกหมอน เสื้อแจ็คเก็ตเครื่องนอนโซฟา ซึ่งเข้าใจได้ว่าใครจะมานั่งแบบมาวันนี้มินนั่งมาแล้วมินลืมเปลี่ยนชุดมาซักโซฟาให้หน่อยได้ไหมแต่มันไม่ใช่ว่าเราต้องกังวลเลยนะคือมันมีสิ่งที่มันแก้ปัญหาได้ มันก็คือสเปรย์ฉีดผ้าหอมดาวนี่แอนตี้แบคค่ะทุกคน สามารถขจัดแบคทีเรียบนพื้นผิวผ้าได้มากถึง 99.9% ละอองที่มีอนูเล็กๆของสเปรย์ฉีดผ้าหอมดาวนี่จะซึมเข้าสู่พื้นผิวผ้าได้อย่างดี ทิ้งไว้แค่ความสะอาดและความหอมให้กับสิ่งของที่สักยากในบ้านค่ะทุกคน หรือจริงๆเราจะพกติดตัวไปด้วยก็ได้นะคะมั่นใจว่าต่อไปนี้มินสามารถไอโรมอโลนได้แบบอโลนจริงๆแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะ
คำถามต่อมาค่ะ พี่มิ้นค้นพบเองตอนไหนคะว่าชอบทำงานสายนี้ แล้วเวลาที่พี่มิ้นหมดไฟในการทำงานมีวิธีจัดการกับตัวเองยังไงคะ จริงๆไม่ชอบทำงานนะ ไม่ชอบทำงานนะครับ ชอบเดินทางอย่างเดียวพอเราชอบเดินทางมากๆแล้วการที่จะทำให้เราสามารถเดินทางไปได้เรื่อยๆเนาะมันก็ต้องทำให้เป็นงาน เริ่มจากการเขียนหนังสือแล้วมันก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นทำวิดีโอตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็10 กว่าปีแล้วคือเรามีความสุขกับการที่เราได้ไปเห็นอะไรมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจแล้วก็เอามาเล่าต่อเราคิดว่ามีคนรอดูอยู่แล้วก็มีหลายคนที่อาจจะไม่ได้ไปแล้วเขาก็ได้มาดูเราแล้วก็เหมือนเขาได้ไปด้วยกันส่วนเบิร์นเอาท์มีว่าเบิร์นเอาท์เป็นทุกคนเลยทุกครั้งเราก็จะถามแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราชอบการเดินทางขนาดนี้แล้วเราจะมาเบิร์นเอาท์ไม่ชอบมันดีๆก็แบบไม่ชอบมันเฉยมันน่าจะเป็นเพราะโปรเซสบางอย่างในนั้นที่เราไม่ชอบมากกว่าสิ่งที่มินรู้สึกว่ามันยากที่สุดสำหรับมินนะคือการตัดต่อวิดีโอ คือต้องมานั่งแบบดูซ้ำๆเนี่ยมันเป็นความกดดันหรือการต้องลงคลิปทุก1 นาทีเนี่ยบางทีก็ รู้สึกกดดันเหมือนกันนะพอมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องหาบาลานซ์ให้เจอแล้วก็ไปนั่งแก้จุดที่มันจำเป็นต้องแก้คือจะให้พูดจริงๆนะการเดินทางเหมือนความรัก การเดินทางเหมือนความรัก เหมือนเรารักไปแล้วอะถูกไหมแล้วอยู่ดีมาถึงเราไม่รักหรอไม่ใช่มันก็แค่มีปัญหาแล้วก็มีปัญหามันก็แค่แก้ให้มันตรงจุดแล้วมันก็ไปต่อเท่านั้นเอง คมมากครับ ปรบมือ คำถามต่อไป คุณมิ้นเคยคิดว่าเราจะหยุดเที่ยวแล้วไหมครับ เพราะอะไรครับ ไม่เคยคิดว่าจะหยุดเที่ยวเลยมินจะเที่ยวไปจนแบบทั่วกาลปวสาน ว่าการละเปาวาสา ฟ้าดินสลายลูกโตเป็นผู้ชายจะเที่ยว อาจจะมีพักมากกว่าแต่คงไม่หยุดเนาะ อยากรู้ท็อป 3 ในดวงใจทั้งประเทศ เมืองสถานที่เที่ยวแล้วก็อาหารของคุณมิ้น ถ้าประเทศก็น่าจะเป็นอินเดียเอธิโอเปียรัสเซียมันเป็นพื้นที่สุดโต่งเหมือนเราเลือกคอนทราสต์แบบสุดก็คือจะไปอยู่ใน3 ประเทศเนี้ยอาหารเป็นอินเดียอาหารมอริเทเนียมันจะเป็นเหมือนอาหารถาดใหญ่ไงแล้วเขาก็ทำเป็นข้าวอบอะแล้วก็มีเนื้ออูฐแครอทแล้วก็กูสแล้วเวลากินก็จะกินอย่างเงี้ยอร่อยมากแล้วก็หากินที่ไหนไม่ได้เลยและอีกที่หนึ่งก็คือทุกอย่างที่เบตงค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ไปกินกันเพราะว่าล้มไปทางไหนก็อร่อยหมดเลยถ้าเมืองเหรอที่ได้ชอบนะก็มีเดนากิลดิเพรสชันซึ่งอยู่ที่เอธิโอเปียเป็นแบบภูเขาไฟมันก็จะร้อนแล้วมันสวยมากๆถ้าใครมีโอกาสอยากให้ได้ไปก็มีไปอยู่เขาฮัตซาหัวนี้ประทับใจมากแล้วไปดูคลิปได้นะคะแบบล่าลิงบาบูนกับเขาแล้วไปใช้ชีวิตกับเขาอะเขาดูไม่แคร์คนข้างนอกดีอะมินว่ามันเจ๋งแล้วก็อันสุดท้ายคือลูเปียนาที่สโลเวเนียอันนี้ชอบมากเพราะเป็นเมืองที่เล็กๆแต่ว่าโรแมนติกแบบโรแมนติกแล้วตอนนั้นไปเที่ยวนั่งเนี้ยนั่งดูคนมีความรักอะแล้วเราก็หมั่นไส้เหมือนกันคนโสดเชิญนะคะ มันจี๊ดดีอะ มันจี๊ดดีอะ ต่อมาค่ะ พี่มิ้นมีคติในการใช้ชีวิตยังไงหรอครับ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น อันเนี้ยเป็นมาตั้งแต่เด็กคือแม่ก็จะเป็นคนให้เราออกไปลอง แม่เราบอกว่าถ้าเราได้ลอง เราก็จะรู้ว่าเราชอบไม่ชอบทำได้ไม่ได้ ดีไม่ดีแบบเหมือนเห็นด้วยตากับตัวเองอะสมมติเราบอกว่ามินอยากโดดเรียนมินอยากรู้ว่าความรู้สึกนี้เป็นยังไง แม่แบบโดดเลย อยากกินเหล้ามากินเลย แล้วแม่เป็นคนแบบลูกอ้วกให้ที่ปั๊มน้ำมันจำได้เลยแม่แข็งใจไว้อ้วกไป ก็เลยจริงๆอยากให้น้องๆอ่ะโดยเฉพาะเด็กๆอ่ะอยากให้ออกไปลองคือลองแบบมีสติอะเนาะคือทุกอย่างมันลองได้หมดแหละของดีของไม่ดีมันก็ลองได้หมด แต่ก็พกสติเป็นหนึ่ง กินอาหารต่างถิ่นมีท้องเสียบ้างไหมครับ เราคิดมาตลอดว่าเราท้องอะท้องเราแข็งแรงมากวิ่งไปเซาท์ซูดานอะถ้าคนจำได้ไปอยู่กับพาวดารี่ค่ะแล้วเราก็ไปกินกับเขาทุกอย่างเนาะเขาเอาอะไรเข้าปากเราก็กินหมดเลยแล้วเหมือนเราไปเจอนมดิบอะพอถึงไทยปุ๊บแอดมิดเลยทันทีก็คือเข้าโรงพยาบาลนั่นไงคุณหมอถามว่าไปทำอะไรมาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ พอคุณหมอดูคลิปจบน่าจะแบบสมควร คำถามต่อมาพบกันครั้งแรกกับโจได้ยังไงคะ อันนี้เดี๋ยวมินเชิญโจเข้ามาดีกว่าดีไหมคะโจ let's go come on I learned that from you. I learned that from you. เราก็ดูว่าเขามาเท่ๆ How do we first met? Outside a coffee shop in Saudi Arabia. That's true. มินเล่าฝั่งมินก่อนนะ ตอนแรกกังวลเหมือนกันว่าต้องเป็นเขาเซิร์ฟฟิ้งกับโฮสต์
2 คนแต่พอเครื่องบินบินลงปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวมีคนออสซี่มาด้วยคนนึงปุ๊บก็ขับรถไปเขาบอกเดี๋ยวไปรับคนออสซี่คนเนี้ยที่ร้านกาแฟก็จำได้ว่าตอนเขาเดินออกมาก็แบบเฮ้ยหล่อมันนะเนี่ยแต่ก็แบบทำไมใส่ขาสั้นนะซาอุดิเขาห้ามใส่ขาสั้นไม่ใช่หรอเป็นคนยังไงอะ คนยังไงอ่ะ So my story is actually quite random that I ended up in Saudi. I was trying to book a flight the day before when I was in Azerbaijan. Tried to book it and then wouldn't go through because it said seats are all sold out. Anyway, so I decided to make use of the Saudi visa that I had and fly down to Jeddah, and last minute contacted the couch surfer who said that we're going to go camping with a lady. That's all I knew. มันคือพรหมลิขิตอะค่ะทุกคน ตอนที่เห็นคุณโจครั้งแรกที่ซาอุดิอาระเบียน้องมีนรู้สึกยังไงกับคุณโจบ้างใครจีบใครก่อน อย่างที่บอกตอนแรกเจอครั้งแรกรู้สึกว่าหล่อนะเดี๋ยวส่งข้อความหาเพชรดีกว่า ไม่ยูวิดีโอคอลมา จริงวิดีโอคอลหาเพชรแล้วก็แบบ ใช่ I did I just like video call I'm like I didn't know that. Truth comes out now. who hit on you first you hit on me first เขาจีบมินก่อน That's true. I did. Well, I think the first impression was that you're really cute. Obviously. โอ้ยมองลงอ่ะ The first impression was that you're really cute. And I was quite surprised that you're an Asian lady traveling alone in Saudi Arabia. So I was surprised but also very interested and curious to learn more about you. And I think pretty much straight away as we were driving to the middle of nowhere in the desert that we had a pretty good connection and good conversation. So yeah, I think you just went from there really. ต่างคนต่างปิ๊งกันตรงไหนและยังไงใช่สเปคของกันและกันหรือเปล่า I wouldn't say I have a type per se, but I think you definitely have all the qualities that I'm attracted to. Very independent. At this time in our life, when we're in our mid-30s, it's important to be on the same page as somebody and have similar goals in life. And I think we definitely had them. So as we got to spend the time together, I think our connection grew. Very cute. ความจริงตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่สเปคเลยนะปกติเราจะไปทำแบบทรงอย่างแบดไซส์อย่างบ่อย ทรงอย่างแบดไซส์อย่างบ่อย แล้วคือคนเนี้ยแบบใจเย็นน่ารักอบอุ่นดูแลแล้วก็เป็นคนมีสติมากๆอ่ะสุดท้ายเราโอ้โหมันเหมือนมันมาเติมเต็มเราในสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนว่านี่คือใช่สำหรับเราเลยจากเราเป็นคนแบบอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบแต่เย็นมีสติใช้เหตุผลอะไรเงี้ยมากกว่าอารมณ์ก็เลยรู้สึกว่าคนนี้ใช่ You're my long lost jigsaw Okay. Yay. เย้ พี่มินกับแฟนเป็นนักเดินทางทั้งคู่ตอนนี้เหลืออีกกี่ประเทศที่จะเที่ยวครบทั่วโลกค่ะอยากรู้มากๆเลย It's around 30. ของมินไม่รู้เลยเพราะว่าไม่เคยนับอะว่าโดนมีมาชัวร์ อยากรู้ว่าที่เขาว่ากันว่าการไปลำบากด้วยกันทำให้รู้จักกันมากขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้นจริงไหมคะ จริงอันนี้ว่าจริงเพราะเหมือนเวลาเราไปลำบากด้วยกันไปอยู่ภายใต้ความกดดันเยอะๆอะมันไม่สามารถซ่อนความเป็นตัวเองได้แล้วอะเราก็จะได้เห็นแบบจุดอ่อนจุดแข็งของกันและกันแล้วมันก็จะได้รู้ว่าจริงเรารับกันได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเรารับกันไม่ได้ซึ่งเนี่ยมินรับเขาได้แต่ไม่รู้เขารับมินได้ I think that situation makes or breaks a relationship. I think you see somebody at their worst when they're under stress and pressure and maybe a dangerous or a difficult situation, so you can see what they're really made of and how they respond to you in that situation. And I think we've definitely already had our fair share. Come on, we had our first date in Liberia. Yes I know, she's killing it. Good. Wow. Aww. แล้วมินน่ะก็อาหารเป็นพิษอ่ะคือมันพุ่งออกสองทางเนาะแล้วคือสะเทือนใจมากแล้วเขาก็ดูแลเนี่ยทำกับข้าวให้กินนู่นนี่อะไรว่าแบบ we see our each other like true colors เนี่ย Exactly. Yeah. Should we sing I see my true colors shining through. That's all I know. You can keep going. That's why I love you so don't be afraid Go help
I've been serenaded here. อยากรู้ว่าโจบ่นพี่มินบ้างไหมแล้วมาบ่นเรื่องอะไรบ่อยที่สุด Oh no, you're not too bad. There's probably a few things like your high-pitched voice. Exactly. Like 100 meters away, I'll hear that voice stand out from a crowd, and it's like, oh, okay, where am I needed? And I think sometimes you're a little bit too emotional. So it can be like, for example, you're traveling and something happens that we didn't expect. It's like, oh, all over the place. So I just need to come in and just calm me down. But I think that's why it works so well, because I can calm you down in that situation. And maybe you get me more excited about things sometimes. So it's good balance. Things I complain about you คือโจอ่ะเขามีซิสเต็มการแพ็คเขามีระบบการแพ็คของที่ประหลาดมากคือสามารถใส่เสื้อตัวเดียวได้ทั้งทริปอ่ะแล้วก็จะแบบพกน้อยแล้วก็แบบเสื้อสะอาดเสื้อสกปรกผสมกันแล้วก็เป๋าคือจะกระจายอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเวลาเขาจะหยิบแล้วก็จะ ใช้การดมกลิ่นเนาะ มันเหม็นหรือสะอาดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็อาบกันบางทีแล้วนี่ก็แบบโจ can you just change your t-shirt please I smell you from here no let's need this แก้ผ้าอับชื้น we gonna take this in our trip all the time now Okay, sounds good. does it smell nice It does. It's fresh. nice very nice Okay, thank you. โอเคค่ะอยากทราบว่าคุณโจนอกจากท่องเที่ยวแล้วเขาทำอาชีพอื่นอีกหรือเปล่าท่องเที่ยวเยอะต้องใช้เงินเยอะมีการบริหารจัดการเงินยังไง จริงโจก็คือเกษียณแล้วเขาก็ทำงานแบบมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วว่าตั้งแต่17ก็ทำงานเก็บเงินเอาเงินไปลงทุนนู่นนี่เขาเก่งมากเรื่องพวกเนี้ยเรื่องแบบ เอาเงินไปไว้ตรงไหนจัดการยังไงลงทุนยังไงไม่ตั๋วเครื่องบินต้องแลกยังไงใบบัตรเครดิตต้องยังไงมันถึงจะทำให้ประหยัดที่สุดอะ You don't work anymore do you No. You work for me now ใช่ตอนนี้โจทำงานให้มินแล้วก็เนี่ยจ้า book my flight talk to guide Get me food at least 5 times a day. Get me food. Get my food. เป็น full time job คือ Yes, taking care of me it is. สรุปคือโจไม่ได้เกษียณแล้ว ไม่ได้เกษียณแล้ว เปลี่ยนงาน I'm so sorry baby you're not retired anymore Yes, I'm working harder than when I worked before. ขอทราบการจัดการค่าใช้จ่ายระหว่างการค่าใช้จ่ายส่วนไหนใครรับผิดชอบดูแล Yeah, so we pretty much just book our own flights and pay for them ourselves. But when you're traveling with 1 or 2 people in terms of the accommodation and general expenses, actually pretty much the same, I think. So we tend to just pay by whose idea it was on the trip. So for example, I really wanted to go to Solomon Islands, so I covered that part of the trip, and you wanted Vanuatu, so you covered that, and it sort of comes out about even. Yeah. when I drag you to like Amazon it's a lot Yeah. Min needs a private tour Yes. oh If it's a I private paid for tour that. for 1 or for 2 people, it's the Yeah. same price anyway. ใช่ Yeah. ก็แบ่งกันแบบนี้ค่ะ คุณมินคะท่องเที่ยวแบบ alone กับ not alone รู้สึกต่างกันยังไง For me, it was in my 20s, I really wanted to go out and explore as much as I could and feel independent. But you get to a certain point in time where you feel like you want to share the moments and the memories with someone special. I think that's definitely where I am now and where we are at the moment. จริงๆสำหรับมินนะเดินทางมันเหมือนเราไปแสวงหาอะไรบางอย่างเพราะมันเป็นที่ที่เราค้นพบความเป็นตัวเองแล้วคนจะมาเดินทางด้วยกับเรามันก็ยากมากเนอะเพราะว่าเรามีความเป็นตัวเองสูงมานานอะคือเรารู้สึกว่าถ้ามีคนเดินทางด้วยไม่ดีก็ไม่มีดีกว่านะแล้วตอนเนี้ยพอมาเจอเขาใช่ไหมตอนแรกก็ทะเลาะเหมือนกัน เพราะว่ามีความเป็นตัวเองสูงไงแต่ก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแล้วจนมันลงล็อกแล้วว่าโอเคมันเดินทางด้วยกันนั่นแหละคือคนนี้มีหน้าที่นี้คนนี้มีหน้าที่นี้ เวลาเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรอะไรแบบเนี้ยตอนนี้ก็เลยแฮปปี้มากกับการไอโรงนักอโลนอะแต่ก็คงมีแบบแยกๆไปเดินทางคนเดียวบ้างนานๆทีอะไรเงี้ยเหมือนกันว่าทุกคนก็ต้องมีพื้นที่มีสเปซเป็นของตัวเองเหมือนกันเนาะใช่ไหม Do you want me to go with you every trip? I think it's healthy to have your own adventures sometimes. See? Yeah. But I Same think, answer. and I think we just decide, and if it's something you're interested in, I've got 30 countries left that I want to see, and you're welcome to come. And sometimes you might want to have a break. So we'll see how we go. It's good. และนี่แหละค่ะคือ Q&A ตอน I roam not alone เพราะวันนี้มีคนข้างกายนะคะทุกคนแต่ถ้าใครต้องการ alone จากแบคทีเรียนะคะก็ต้องนี่เลยสเปรย์ฉีดผ้าหอมด่างนี่สูตรแอนตี้แบคค่ะทุกคน I think I need more. บอกเลยว่าทั้งหอมทั้งสบายใจ ติดไว้ที่บ้านก็ดีติดตัวไว้เดินทางไกลก็ใช่นั่นแหละค่ะทุกคน I roam not alone สิบ๊ายบาย Bye bye.
บ๊ายบาย